จะเต็มหรือยังถ้าก็นอนเอานอนไปทางนู้นไม่เอาถังนอนไปทางนู้นถังเอาหันไปทางนู้นใช่แล้วเวลาน้ำมาแล้วค่อยยกขึ้น